ในช่วงทศวรรษ 2000 สื่อถูกกักขังไว้อย่างหนาแน่นในป้อมปราการขนาดยักษ์ของสถานีโทรทัศน์และฮอลลีวูดมหาชนคนธรรมดาเป็นเพียงผู้บริโภคที่ไร้เสียงที่คอยรับสารซึ่งถูกตัดต่อยังมีเงื่อนไขจากฝ่ายเดียวเมื่อคำว่า UCC คอนเทนต์ที่สร้างโดยผู้ใช้งานปรากฏขึ้นครั้งแรกด้วยภาพที่แตกยับและเสียงที่บี้แบนเหมือนเครื่องจักรผู้ทรงอิทธิพลในโลกยุคนั้นต่างพากันหัวเราะอย่างสิ้นเชิงคนธรรมดาทั่วไปเริ่มเปิดกล้องวิดีโอเก่าๆในมุมห้องแคบๆที่ไม่มีใครสนใจบันทึกชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดาแล้วโยนมันลงไปในมหาสมุทรที่ยังไม่มีใครรู้จักของอินเทอร์เน็ตสื่อชนชั้นนำต่างนั่งเท้าคางและดูถูกวิดีโอดิบๆเหล่านั้นว่าใครจะไปดูชีวิตประจำวันที่หยาบกระด้างและไร้สาระของคนธรรมดาสื่อเป็นเอกสิทธิ์ของชนชั้นนำที่ถูกเลือกอย่างพวกเราเท่านั้นแต่นั่นเป็นเพียงกรอบความคิดที่หยิ่งยโสและปิดกั้นซึ่งล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการมองเห็นความปรารถนาอันแรงกล้าที่ซ่อนอยู่ลึกที่ในจิตวิญญาณของมนุษย์นั่นคือแรงจูงใจภายในที่ต้องการเชื่อมต่อตนเองเข้ากับโลกและได้รับการยอมรับมหาชนเริ่มเหนื่อยล้ากับการแสดงที่สมบูรณ์แบบแต่จอมปลอมของสื่อกระแสหลักและพวกเขากำลังกระหายความจริงที่ดิบเถื่อนอย่างที่สุดเมื่อมองจากสายตาคนนอกที่ย้อนเวลากลับไปในวันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2005 ณ โรงรถที่ซ้อมซ่อบนร้านพิซซ่าในเมืองซานมาเตโอรัฐแคลิฟอร์เนียชายหนุ่ม3คนจาก PayPal แชทเฮอร์รี่สตีฟเชนและยาวิดคาริมนั่งล้อมรอบสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิงและจอมอนิเตอร์รุ่นเก่าเพื่อจดทะเบียนโดเมนเนมนั่นคือ www.youtube.com มันคือวินาทีที่วิวัฒนาการครั้งใหญ่ของสติปัญญามนุษย์เริ่มต้นขึ้นซึ่งจะเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์สื่อไปตลอดกาลในตอนแรก YouTube ที่พวกเขาคิดเป็นเพียงเว็บไซต์หาคู่ด้วยวิดีโอแต่เมื่อไม่มีใครอัปโหลดวิดีโอเลยพวกเขาจึงเปลี่ยนกรอบความคิดทางจิตวิทยาอย่างสิ้นเชิงต่อมาสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์แบบที่ซึ่งใครๆก็สามารถอัปโหลดวิดีโออะไรก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัดมันคือการเริ่มต้นของพื้นที่ปลดปล่อยทางจิตวิญญาณขนาดยักษ์ที่อนุญาตให้คนธรรมดาซึ่งไม่เคยมีอำนาจใดๆในประวัติศาสตร์สามารถพิสูจน์จิตวิญญาณของตนต่อหน้าคนทั้งโลกได้ในวันที่ 23 เมษายน ปี 2005 เวลา 20:27 นาทียาวิดคาริมได้อัปโหลดวิดีโอแรกในประวัติศาสตร์ความยาว 19 วินาทีหน้ากรงช้างในชื่อ Me at the Zoo เบื้องหลังวิดีโอนี้สโลแกนที่พวกเขาโยนใส่โลกนั้นยิ่งใหญ่มากนั่นคือ Broadcast Yourself ประโยคนี้เริ่มสร้างเสียงพังทลายขนาดยักษ์ในใจกลางจักรวรรดิสื่อเก่าในเดือนพฤศจิกายน ปี 2006 Google มองเห็นศักยภาพนี้ทันทีและได้เข้าซื้อกิจการ YouTube ด้วยมูลค่าสูงถึง 1.65 พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากในเวลานั้นนับจากวินาทีนั้นเป็นต้นมามันก้าวข้ามเขตของเทคโนโลยีและกลายเป็นสนามรบทางจิตวิทยาที่โหดเหี้ยมระหว่างครีเอเตอร์ผู้สำเร็จและผู้ล้มเหลวคนล้มเหลวนับไม่ถ้วนที่จมดิ่งลงสู่ก้นทะเลอันเย็นเยือกและหายไปอย่างไร้เสียงล้วนติดอยู่ในกับดักทางจิตวิทยาเดียวกันนั่นคือสิ่งที่จิตวิทยาพฤติกรรมเรียกว่า Fixed Mindset กรอบคิดแบบตายตัวและ Illusion of Control การคิดว่าตนควบคุมได้ซึ่งคิดไปเองว่าสามารถควบคุมระบบได้คนที่ล้มเหลวมักจะโทษคนอื่นและโทษระบบก่อนเสมอพวกเขาเอาแต่หาข้อแก้ตัวที่เย็นชาว่าอัลกอริทึมไม่ยุติธรรมดันแต่ช่องใหญ่ๆหรือวิดีโอที่กระตุ้นกระแสเท่านั้นหรือไม่ก็ติดกับดักของลัทธิสมบูรณ์แบบที่ว่าถ้าไม่มีกล้องภาพยนตร์ระดับท็อปและไฟสตูดิโอระดับโปรมันก็เริ่มไม่ได้ในที่สุดก่อนที่พวกเขาจะได้เปิดสวิตช์กล้องด้วยซ้ำพวกเขาก็เหยียบเบรกแห่งความทะเยอทะยานของตัวเองในทางกับการโครงสร้างทางจิตวิทยาของอัจฉริยะที่พิชิตจุดสูงสุดและควบคุมอัลกอริทึมของยักษ์ใหญ่ดิจิทัลนี้ได้กับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงพวกเขาฝังกรอบความคิดแบบเติบโตและตรรกะย้อนสอนเพื่อเอาชนะต้นทุนจมลงในจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์แบบพวกเขาไม่สนใจวิดีโอแรกภาพจะแตกหรือเสียงไมโครโฟนจะบี้แบนพวกเขาไม่เคยท้อถอยหรือเหยียบเบรกแม้วิดีโอที่เขาอดหลับอดนอนทำมาหลายคืนจะนิ่งอยู่ที่ยอด0 วิวลักษณะที่น่าขนลุกที่สุดของผู้ชนะเหล่านี้เมื่อมองจากสายตาคนนอกคือพวกเขาไม่เคยมองว่าระบบและอัลกอริทึมคือศัตรูที่ต้องทำลายล้างแต่มองมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่หายใจและเคลื่อนไหวไปพร้อมกับจิตวิญญาณหมู่ของมนุษย์แบบเรียลไทม์แทนที่จะเจ็บปวดจากความล้มเหลวของตัวเลขพวกเขาดูดซับพฤติกรรมของผู้ชมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกราฟมาเป็นบทเรียนรู้จากข้อมูลอย่างบริสุทธิ์ใจและขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจของตนเองอย่างบ้าคลั่งว่าสุดท้ายแล้วเสียงที่แท้จริงของฉันจะแทงทะลุม่านของระบบและส่งไปถึงโลกได้เขาเปลี่ยนกรอบอัลกอริทึมที่สร้างขึ้นให้กลายเป็นอาวุธของตนเองเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบัน 2026 YouTube ได้กลายเป็นจักรวรรดิดิจิทัลที่ยุติธรรมและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติซึ่งมีผู้ใช้ประจำหลายพันล้านคนในแต่ละเดือนนี่คือพื้นที่เดียวบนโลกที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาสามารถพิสูจน์ความหลงใหลอันบริสุทธิ์การต่อสู้ที่ไร้เสียงและเกียรติยศของมนุษย์ในรูปแบบที่ดิบเถื่อนที่สุดท่ามกลางกระแสยอดวิวที่หลั่งไหลเข้ามานับแสนชั่วโมงในทุกๆวินาทีดวงวิญญาณที่อัลกอริทึมเลือกสวมมงกุฎให้ในที่สุดไม่เคยเป็นผู้ที่มีเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบที่สุดระบบจะมอบพรแห่งอัลกอริทึมเพื่อระเบิดฟีดทั่วโลกให้แก่ผู้ท้าทายที่กล้าหาญผู้ขาดความสมบูรณ์แบบภายนอกแต่กล้าสบตากับเลนส์กล้องถ่ายทอดพลังงานและถ้อยคำที่สลักลึกลงไปอยู่ในจิตวิญญาณมหากาพย์อันยิ่งใหญ่นี้พิสูจน์ให้เห็นถึงชัยชนะอย่างสิ้นเชิงของจิตวิทยาพฤติกรรมเรื่องทฤษฎีการกำหนดเป้าหมายด้วยตนเองที่อยู่เหนือทุกขีดจำกัดที่มนุษย์สร้างขึ้นสำหรับครีเอเตอร์ที่ไม่สนใจรางวัลภายนอกหรือสายตาของคนอื่นแต่ขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลภายในเท่านั้นอัลกอริทึมจะเหวี่ยงบูมเมอแรงแห่งยอดวิวที่ร้อนแรงที่
ที่สุดกลับคืนสู่พวกเขาในที่สุดตอนนี้สายตาของคนนอกกำลังจับจ้องมาที่คุณโดยตรง YouTube ไม่ได้ต้องการบทเรียนที่ไร้ที่ติหรือกล้องถ่ายภาพยนตร์ราคาหลายล้านสิ่งเดียวที่องค์กร YouTube เคารพบูชาอย่างแท้จริงฉนวนเหตุที่บังคับให้ระบบต้องเปิดประตูปล่อยคลื่นยักษ์แห่งยอดวิวถล่มทลายคือความกล้าหาญอันบ้าบิ่นทลายความกลัวความล้มเหลวและความอับอายและกดปุ่มอัดวิดีโอทันทีจำไว้นะคะในวินาทีที่คุณขังตัวเองไว้หลังลูกกรงเหล็กแห่งความวิตกกังวลกระซิบว่าฉันจะไปแข่งกับครีเอเตอร์ยักษ์ใหญ่เหล่านั้นได้อย่างไรใครบางคนในมุมห้องที่ถูกลืมของโลกกำลังยืนอยู่หน้าสมาร์ทโฟนราคาถูกตกรุ่นพ่นประโยคแรกของเขาที่พร้อมจะสะกดวิญญาณและสมองของคนทั้งโลกและเริ่มวิ่งเข้าหาหัวใจของอัลกอริทึมแล้ว YouTube ไม่เคยเลือกคนที่สมบูรณ์แบบแต่มันจะมอบฝนยอดวิวถล่มทลายจากอัลกอริทึมให้กับผู้ท้าทายที่กล้าหาญผู้เต็มไปด้วยความหลงใหลอันดิบเถื่อนและยอมลงมือทำทันทีถึงเวลาพิสูจน์จิตวิญญาณของคุณบนหน้าจอโลกแล้วค่ะจงเปิดกล้องของคุณตอนนี้ซะ